yeah, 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 yeah. Yeah. You swipe left on my heart like a Tide app. Two-step verification, but you knew the trap. Said I need space, but your timeline's packed. Our flame died quicker than a birthday snap. Your lips dripped honey with a sign. ซิ่งซิ่งซิ่งไข่ลวก25 บาท อยู่ร้านข้างห มิ น้า นิมอลมินิใจมาก แยกกับร้าน อยู่คนละร้านกันแต่ร้านเปียกๆอันนี้เช้านี้เรากินข้าวต้มปลาสวกเข้าไป ไข่2 ฟอง ยกเลยสวรรค์เด็กอ้วนมาชิมกันได้ไหมโอ้กัดนมมากอ่ะ หวานเจี๊ยบ ไม่มันไม่หวานเจี๊ยบเว้ยมันเหมือนอารมณ์แบบตอนเด็กๆอ่ะอันนี้ไม่ได้อวยอันนี้แบบลองมันอ๋อนมเนี่ยต้องกินจากบนลงล่างใช่ไหมอย่างเงี้ยล่ะ เหมือนเด็กจริงอันนี้ ติดกินหวานแล้ว กินข้าวเสร็จแล้วก็ต้องมากินกาแฟนะคะ ตอนนี้คือเรามาร้านจอดรถแล้วก็มาร้านสรณะนะก็จะอยู่ตรงแถวแนบเคหะเดี๋ยวต่อไปจะพาไปน้ำตกป่าละอูกัน แต่ระหว่างทางนี่คือสองข้างทางนี่มีแต่แบบขี้สร้างอ๋อมันคืออุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ขี้ช้างเยอะมาก ขี้ช้างเยอะมากค่ะพี่ ต้นไม้ล้มเลยเป็นปาร์ตี้ช้างมาก เมื่อคืนน่าจะปาร์ตี้กันหนักมากปาร์ตี้อะไรนะกฐิน ปาร์ตี้กระถิ่น ถึงแล้วน้ำตกป่าละอูเดี๋ยวไปดูกันข้างในว่าจะเป็นยังไงเข้าไปชมกันเลย ผีเสื้อเยอะ นี่ น้ำตกมี15 ชั้น เปิด5 ชั้น พี่เจ้าหน้าที่บอกว่าน้ำตกมี15 ชั้น ตอนนี้เปิดให้ใช้งานได้ 1-5 ชั้น แล้วก็อันนี้ถุงละ10 บาทเผื่อไปเจอปลาแล้วก็ให้อาหารปลาเป็นกิจกรรมหนึ่งที่เราควรจะทำ แล้วดูทางลงนะจ๊ะ ช้าง500 เชือก
เอ๊ะเขาเรียกเชือกปะทางฝั่ง เชือกช้างก็เรียกเชือกทุกตัว กลิ่นขี้สัตว์ ขี้ซ่าน โอ้มีเสื้อเยอะมากเยอะนะ ปลาพวงนะเนี่ย เขาบอกว่าห้ามจับกินเพราะว่าเนื้อมันมีพิษให้อาหารปลาได้ เยอะนะจางเลยตรงนี้น่าจะโคตรถึงจุดละ ผู้ชายใจบุญรักสัตว์โหใจดีมากเลยค่ะโหอย่าไปเลย ว้าว เดี๋ยวถุงพลาสติกต้องเก็บเอาไปให้เจ้าหน้าที่รียูสใช่ เฮ้ยบอกนิดนึง ก็ไม่ได้พอสอง อันนี้กำลังเดินไปน้ำตกชั้น2 เมื่อกี้ไม่ใช่ เมื่อกี้ไม่ใช่จ้ะ เมื่อกี้ทางลาดเฉยๆติ๊ก
ติ๊กถูกติ๊กผิดนะเนาะนำไปก่อนห้ามกระโดดน้ำเนี่ยเราจะได้ยินเสียงแบบเนี้ยตลอดทางว่าน่าจะเป็นสัตว์ป่าปะนู่นทางเดินลงดีๆไม่ไปเอา เบี่ยงตรงนี้ไปตรงนู้นสิ โอ้ยโอ้ยที่ไม่ได้เปิดนะโอ้สูงมากเลยหนูไม่ได้เลย ภาษาใจคือต้องซื้อเป็นร้อยเนาะ2 ถุงเป็นน้อยไปไอ้ทางนี้มากเหมือนมันอ้าปากรอแล้วเนี่ย ให้มันเลยหมดเลยทั้งมันพอแล้วนะลูกมาแล้วนะบอแบะ ที่หนึ่งโอ้โห ดูดิ เอาสารมีเยอะพอ ขอโทษนะ2 ห่อพอนะ เดี๋ยวก็มีคนมาให้ใหม่นะ มันว่ายข้ามมันว่ายกระโดดขึ้นมาได้เลยเฮ้ยตัวนั้นสวยเลยสีเงินเลยละที่สีเงินตัวเดียวเลย เป็นความหลากหลายของสายพันธุ์เนาะเฮ้ยมีหลายตัวนี่น้ำเงินก็มีตะบันอ่อนนู่นชายนี่อันนั้นปลาชายนี่สีน้ำเงินเหมือนปลาฉลามเลยอะตัวใหญ่มากเลยดูอุ้ยมันกัดกันมันเป็นแผลด้วยเห็นไหมเนี่ย เราสามารถดูผีเสื้อแบบใกล้ชิดแบบเนี้ยได้เลย ใกล้ไปปะ หนีมาแล้ว ขาด3ขาด4ขาด3น่ารักมากเลยอ่ะต่อไปนะคะจะพาไปน้ำตกชั้น 3
ตรงนี้ชั้นนี้น่าจะหย่อนขาไม่ได้เยอะมันไม่ค่อยมีใครแวะ ก็จะไปจุดต่อไปเลยน้ำแรงมาก มันว่าไปไหนกันวะ อ๋อเลยอ่ะ อ๋อดูเดินแล้วกลับลำมาใหม่ อ๋อยูเทิร์นดิฟสงสัยอ๋อ มันรออาหารโอ้หมดแล้วไอ้น้องเอ้ย ขอโทษนะอ๋อเขาไหลตามน้ำมาแล้วยูเทิร์น โอ้หุยขาเนี่ยไม่น่ารีบสอรี่นะ อาหารหมดไปตั้งแต่ชั้น2แล้ว มาละตอนนี้ลูกน้อยยังเป็นเด็ก อ๋ อ อยู่ ไม่กินใบไม้ตัวไหนเมล็ดพืชยังไง มีชุดเดินห้างนะครับข้างในป่านี่มืดมากเลยนะโอ้สวยรักในธรรมชาติไปปะหรือระวังมันลื่น จดจำและนำไปใช้ เดี๋ยวเข้ามากันวินอ่ะ จริงเหรอ โอ้โห โอ้ย เฮ้ย เหนื่อยนะ เอาจริงๆทำเป็นเล่น
ต่อไปจะพาไปไหนลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันนะคะ